Among Us ไปพ่อจะนอนแล้ว Imposter ใช่ไหมฉันคือสีขาว สีขาวนายหวังว่าจะได้เป็น Imposter นะใช่ฉันต้องเป็น Imposter เลิกไปปิดเข้าหน่อยเอามีดแทงหน่อยเอาลิ้นแทงหน่อยและอย่างท้ายรู้แล้วแต่ไม่ตอบแม่งคนตี ยิงหน่อยนั่นเองเฮ้ยแกทำได้ไงเฮ้ยแล้วหัวห้องมันไหนวะเฮ้ยเริ่มเกมดิบักฮัมนี่แม่เป็นเดเปรตเอาดีมากเริ่มเกมก็ดีคุณอิมพอสเตอร์ no อิมพอสเตอร์ก็บอกไปทำเควสก็ได้ฮะไปที่ห้องแอสแมน นิดเดียวเองนะ ไปที่ห้องจัสมินต่อสายไฟเขาจับมั่ง ไม่นะพวกแกกดน้อยนะพวกแก มันเอามาให้พิมพ์ด้วยมันก็โยนให้ ใครเป็นอิมพอสเตอร์ฉันจะวิปเป็นอิมพอสเตอร์น้อง เอามาให้พิมพ์ด้วย อันน้องพิมพ์ว่ากรีน ชุดแหลกลามเลยซูเลย กรีนปวดขาวหน้าแต่บอกกินกรีนis imposter green is imposterยี่มีคนออกมาคนนึงปิดไฟใส่ก่อนว่ามันฉันไม่ใช่ imposter แค่ตัวฉันได้เจ้านี่มัน imposter นี่นะและ imposter 2 คนไม่ใช่หนังกดนี่ไม่ได้และ imposter แบกท้องไปกินนู่นเลย ฉันต้องรีบไปทำเควสยังไม่เสร็จสิ้นของฉันเควสไม่เจ้าสีฟ้าแหวะเป็นผมรู้แล้วนะว่าใครเป็นกรีนเป็นนี่กรีนโดนบวชกรีนผมก็ตามนั้นแหละกรีนฉันจะโดนเสร็จดันอิมพอสเตอร์เสียงร้องไห้ด้วยเหรอเนี่ยตอนจบอ่ะจับอิมพอสเตอร์แกใช่ไหมจับนักสืบโคดอนเย้อิมพอสเตอร์หายหมดเม็ดแล้วHey again คนมีในห้องมี3 ห้องเพื่อนมันเกิดแบบนี้ได้ไงเราต้องใช้สูตรเดิมแบบใส่ชุดนี้ใส่ชุดคือมีโอกาสสูงได้เป็น imposter imposter แน่ๆเลยเพราะเราใส่ชุดนี้เป็น imposter ที่ผมเล่น2 ตานะครับตาเดียวมันไม่สนุกต้อง2 ตาย้ำ3 ครั้งเลยว่าต้อง2 ตาขายเท่าทุนก็ออกเลยอ่ะ เกมสิวะ อะไรก็พักหนึ่งเดี๋ยวก็มีคนซื้อ น้อยพิมพ์ดี ขนาดน้องพิมพ์ยังรู้เลยว่าไปไหน ชิปกาเดียวมี3 พี่น้องใคร แต่ว่าหนูมาถูกทางแล้ว ในข้างกันมีแต่สวัสดีพึ่งเด็ดสดๆน่ากินไปหมดถ้าสมมติผมไม่ใช่อิมพอสเตอร์ชีวิตนี้ผมจะเป็นใครผมต้องปิดบังหน้าจอผมต้องรีบไป การที่เตยเมียพี่น็อตเขาผอมนะ แอสมิน
เชียว แก๊กๆอยู่มันเอาขาเขี่ยด้วยนะ อาโจอาโจตาสามช่วงนี้สองตา ของให้นั่นเลย หอมอ่ะ กีตาร์มันได้ไม่สวยโซกเย่กูการมาเล่นกันแหละสีเหลืองเป็นอิมพอสเตอร์แน่ๆเลย ฮะ นี่พวกนายอะไรหรอ หน้ามัน พวกนายคิดว่าใครเป็นอิมพอสเตอร์ก็มันยังไม่ได้เริ่มเกมเลยจะไป หน้าตาเด็กเนี่ยพี่โดง คาดเดาประโยชน์ เป็น อะ เด็ก ไร เลยอ่ะแล้วตา แล้วก็ คิ้วมัน แค่รออิมพอสเตอร์ แต่เราไม่ชิน เดี๋ยว ตาไง ทำไมนายเรียกเขาฆาตกรว่าอิมพอสเตอร์ล่ะก็อิมพอสเตอร์มาเรียกง่ายกว่าฆาตกรก็ฉันติดว่าอิมพอสเตอร์ฉันว่ายังไงฉันก็ไม่ได้เป็น no ฉันไม่ได้เป็นอิมพอสเตอร์เฮ้ยไปก็ได้โอ้นี่คือที่จะรปิ้งปังปิวนี่คือพาร์ทคอมพิวต์เฮ้ยอันนี้ผู้หญิงค่ะอะอะไรบอดี้อีกเนี่ยนุยอะจ๊ออะจ๊ออะจ๊อจ๊ออะจ๊อผมว่าใครเป็นอิมพอสเตอร์ผู้นั้นคือเจ้าหญิงเองแต่ไอ้นี่ฆ่าเองหมดเองนั่นแน่ไอ้นี่โดนเยสบายบายอ่ะแกอาจจะเป็นอิมพอสเตอร์ก็ได้ดูกันปลื้น้อยอิมพอสเตอร์งั้นเหรอเฮ้ยหวัดทุกคนด้วยมันดูสะคลิปเดิมไหม บาสะเรียบ คลิปพ่อมันอะ Among Us คนอื่นมันดูซ้ำเลย ผมจะไม่แคสซีไฟจะไปติดตรงนี้ออกซิเจน เหมือนมากเลย ติดตรงนี้ออกซิเจน อ้าว อันนี้เป็นต้นข่าว ไม่มีใครปรากฏแต่ว่ารู้ทางแล้วผมหลับจูทำเควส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 ไม่ฉันแพ้งแล้วเนี่ยเฮ้ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะอาโจอาโจเฮ้ยไอ้จ๊ะมาสอยปีกนะอิมพอสเตอร์อิมพอสเตอร์อิมพอสอิมพอสเตอร์ no ห้องนี้ไม่เวิร์กบายบายสำหรับคลิปนี้ตัดต่อเอาไปกันสวัสดีล่ะสวัสดีครับป่าไม่ได้สวัสดีกันเลยนั่งดีดิงั้นตรงนี้จะลองเล่นแบบนี้มากก็คือแบบนี้นี่เลยจะสามารถเป็นอิมพอสเตอร์ได้ไหนนี่ไงคำนี้เนี่ยคำตัวที่คนกดตรงนี้เลยอิมพอสเตอร์เลยแต่ชอบแปลกๆมุดท่อไปฆ่าคนเลยก็แล้วกันปิดทุกอย่าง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 ฮิปิดทุกอย่างปิด Wi-Fi นี่แหละอินพอสเตอร์
พิ่มยาวใครสี่สามสองYes, I am. Well, แฮม7 6 6 4 การสุดท้ายไอ้สมองเอ้ยกับระเบิดที่ให้มา2 อันไม่ได้ใช้เลย 2ว่านี่คือการฆาตกรรมโดยรีพอร์ตเลย รีพอร์ตเลยไอ้คิดว่าใครเป็นฉันเป็นนะมีคนโหวตฉัน2 คนมาฉันเป็นอิมโพสเตอร์บายบายนะวันหลังค่อยเจอกันนี่เลยแล้วก็จะเกิดไม่ได้บายบายเดี๋ยวก่อนสิแค่นี้